สวัสดีค่ะเพื่อนๆบาสนะคะวันนี้นะคะบาสมาแนะนำเทียนค่ะเทียนที่เป็นตัว USB ค่ะเราไม่สามารถจะจุดเทียนจริงๆได้ในห้องแอร์นะคะมันอาจจะเป็นพิษได้แล้วก็กลิ่นด้วยนะคะดังนั้นก็เลยแนะนำเพื่อนๆพี่ๆค่ะมีลักษณะคล้ายกับเทียนจริงเลยค่ะก็ไว้จุดนะคะหน้าพระเวลาเรานั่งสมาธิหรือว่าบริกรรมค่ะจะช่วยทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากจะปฏิบัติธรรมมากขึ้นเลยค่ะลองมาดูนะคะเทียน USB ไร้กลิ่นไร้ควันค่ะ